วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลกล้วยหอมช็อกโกแลตค่ะ สูตรเค้กโรลนุ่มๆไม่ใส่สารเสริมทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการตอกไข่ก่อนแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟอง ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะ ตอกไข่ใส่รวมกัน จากนั้นทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว เสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ คลิปนี้แจ็คใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จะใส่กลิ่นวานิลาหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อไปเราก็มาใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กบัวแดง ผงโกโก้ และเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างลงไปในส่วนผสมของไข่แดง เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็มาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟกระทะลงไป สามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้นะคะ ต่อไปก็ให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจกแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที ใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด เมื่อใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อจนไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วจะตีต่ออีกประมาณ 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศ ต่อไปให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ โดยตักแบ่งมาใส่3 รอบ แต่ละรอบให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ หากทำแรงจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าจะใช้ไม้พายก็แล้วแต่ที่แต่ละท่านสะดวกเลยค่ะ คนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ถาดที่วางกระดาษรองอบไว้ เป็นถาดขนาด 10x10x2 นิ้ว จากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาด อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบเลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 17 นาที ครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ จะนำออกจากถาดหรือว่าจะพักไว้ให้เย็นในถาดก็ได้ค่ะ เค้กที่ได้จะมีความสูง แต่ว่าสามารถม้วนได้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเขามีความนุ่มฟูมากๆ ระหว่างรอให้เค้กเย็นเรามาทำช็อกโกแลตกานาชใส่วิปปิ้งครีมลงไปในดาร์กช็อกโกแลต เสร็จแล้วนำไปเวฟให้ร้อน เมื่อนำออกมาจากเวฟแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นหรือวางไว้ข้างนอกก็ได้ ต่อไปเราก็มาตีวิปปิ้งครีมแจ็คใช้แบบกึ่งเดรี่ใส่นมข้นหวานแล้วก็เกลือลงไป ตามด้วยช็อกโกแลตกานาชที่พักไว้จนเย็นแล้วใส่ประมาณ 2-3 ช้อนแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูวิปปิ้งครีมเพื่อนๆจะใช้แบบเดรี่หรือนอนเดรี่ก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ถ้าเป็นวิปปิ้งครีมที่มีความหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานตามแจ็คนะคะ ต่อไปนำวิปปิ้งครีมที่ได้มาปาดบนเค้กกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตัดขอบก่อน ด้านหนึ่งตัดเฉียง 45 องศา ด้านหนึ่งตัดตรงโปะวิปปิ้งครีมลงไปบนหน้าเค้กแล้วก็ปาดให้ทั่ว จ
จากนั้นให้เรานำกล้วยมาวางค่ะ แนะนำว่าอย่าเลือกที่มันสุกงอมมากเพราะว่าเวลาม้วนอาจจะเละได้ค่ะ วางกล้วยลงไปแล้วก็โปะด้วยวิปปิ้งครีมอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะม้วนเลยค่ะ เนื้อเค้กนุ่มฟูม้วนง่ายมากๆไม่ต้องกลัวหักเลยนะคะม้วนไปแบบนี้เลยค่ะตามภาพ จากนั้นจะใช้ไม้บรรทัดช่วยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดดันด้านบนแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึง เสร็จแล้วเราก็จะพักเค้กไว้ในตู้เย็นประมาณ 40-60 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกมาจากตู้เย็น ดึงกระดาษออก จากนั้นเราก็จะราดด้วยช็อกโกแลตกานาชที่เหลือ ราดลงไปบนเค้กให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อราดเสร็จแล้วจะพักไว้ในตู้เย็นให้เซ็ตตัวประมาณ 30 นาที นำเค้กที่ราดช็อกโกแลตจนเซ็ตตัวดีแล้วมาตกแต่งตามชอบจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตง่ายๆที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะ เค้กโรลกล้วยหอมช็อกโกแลตสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมาก นุ่มละมุนละลายในปากทานเพลินมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ